เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมชาวนาถึงจนเราลองไปเซิร์ชแล้วพบเหตุผลที่เป็นความเห็นชาวเน็ตเยอะแยะมากมายแต่เราเคยฟังเสียงจากชาวนาบ้างไหมว่าที่จริงแล้วปัญหาของพวกเขาคืออะไรจะพูดไม่ได้แล้วว่าไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมผลิตอาหารเลี้ยงโลกมันเป็นคำพูดแค่สวยหรูเป็นผู้ส่งข้าวออกอันดับหนึ่งแต่ไม่เคยเหลียวแลเกษตรกรชาวนาเลยเมื่อคุณให้ข่าวผิดไปแล้วพวกเรานั่งกินอยู่เนี่ยคุณลองมาดูซิว่ามันสุขสบายไหมตาพูดไม่ได้ตาร้องไห้ทีแดดหน้าดำชอกช้ำหัวอกเหลือทนถึงใครจะว่าช่างเขาเพราะเรามันจนเกิดมาทั้งทีเป็นคนกลัวอะไรกับเรื่องจนนี้ชีวิตเด็กท้องนาเฟิร์นจะพาไปที่ม็อบชาวนานะคะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเฟิร์นไม่ใช่นักข่าวและไม่ใช่นักวิชาการเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคาดหวังจรรยาบรรณหรือความรู้อะไรมาจากเฟิร์นนะคะคือเฟิร์นเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่สงสัยอะว่าเขามาทำอะไรกันตรงนี้เพราะว่าเขาอยู่มานานมากๆแล้วนะคะเฟิร์นเห็นตั้งแต่ตอนอยู่ที่อารีอะจนย้ายที่แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายที่อีกรอบเพราะฉะนั้นเราเลยสงสัยว่ามันต้องมีอะไรที่มันสำคัญกับเขาแหละเขาถึงมาอยู่ตรงนี้นานขนาดนี้นะคะเฟิร์นกำลังจะเข้าไปคุยกับคุณทรายกับคุณตาคุณยายเนาะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังยุ่งมากเลยค่ะเพราะว่ามีขนมหวานมานะคะเราจะมีประกาศเพื่อให้คุณตาคุณยายมารับขนมหวานนะคะอันนี้คือมีคนฝากมาเหรอคะอันนี้ของที่ร้านเองค่ะอ๋อคือคุณทรายเอามาให้เองเลยเอามาให้เองของลูกค้าเขาจะให้แบบเป็นข้าวอะไรมากกว่าแต่พวกคุณยายคือเขามาอยู่ตรงนี้เป็นเดือนแล้วซึ่งแบบมันก็ขายขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานแต่ข้าวแล้วปกติข้าวเขาหากินกันยังไงอะคะก็คือจะมีพี่ม็อบเนี่ยค่ะก็คือเขาแบบช่วยกันอย่างเงี้ยคือขายแบบถูกๆ20 บาทอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำกันเองขายกันเองเพื่อแค่แบบเอาให้อยู่ต่อไปได้วันๆอย่างที่เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นอะไม่รู้ตั้งแต่แรกเลยเฟิร์นเลยอยากคุยนะคะอันนี้คือคุณตาศักดิ์ใช่ไหมคะนี่นะคะก็คืออยากมาคุยตั้งแต่แรกว่าทำไมถึงมาอยู่กันที่นี่แบบมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเหรอคะปัญหาของเราคือเรื่องหนี้เรื่องสินพวกชาวนาเนาะพวกเกษตรกรคือหนูอะรู้สึกว่าคนทุกคนกินข้าวหนูกินข้าวมันตั้งแต่เกิดหนูเกิดมาจะ30 ปีแล้วแทบไม่มีวันไหนที่หนูไม่กินข้าวเลยนะแล้วครอบครัวหนูกินข้าวหนูเชื่อว่าทุกคนอ่ะกินข้าวหมดแล้วข้าวก็ส่งออกไปต่างประเทศอีกแต่ทำไมคุณตาศักดิ์ถึงบอกว่าชาวนามีหนี้สินนะคะปัญหาเรื่องหนี้สินมันตั้งแต่30-40 ปี50 ปีตั้งแต่รุ่นพ่อจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยถ้าไม่แก้ไขมันก็จะไปถึงลูกถึงหลานทำนาครั้งหนึ่งอ่ะคือต้นทุนมันสูงหรอใช่คือมันเป็นโครงสร้างเนาะปัญหาโครงสร้างปัญหาของชาวไร่ชาวนาเนี่ยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้จะเจอปัญหาทุกปีอาจจะเป็นภัยแล้งน้ำท่วมโรคระบาดแมลงลงและที่สำคัญคือราคาผลผลิตเราทำแล้วมันไม่คุ้มกับต้นทุนเราสูงยกตัวอย่างปีที่แล้วเนี่ยปุ๋ยกระสอบละ650พอมาปีนี้1,400 1,300 2 เท่า2 เท่าซึ่งรัฐบาลเคยมาดูแลไหมแทนที่จะช่วยควบคุมราคาเนาะเหมือนสินค้าตัวอื่นที่เขาสามารถที่จะเป็นสินค้าควบคุมแต่สินค้าปัจจัยทางการผลิตทางการเกษตรเนี่ยปุ๋ยยานะเครื่องมือทางการเกษตรอะไรเนี่ยปล่อยให้ขึ้นคือสิ่งที่คุณลุงรู้สึกว่ารัฐบาลสามารถช่วยได้เนี่ยคือควบคุมพวกปัจจัยการผลิตต้นทุนใช่ต้นทุนอย่างเช่นปุ๋ยยามันควรเป็นราคาที่แบบไม่ใช่สูงขึ้นทุกปีเป็นเท่าตัวแบบนี้ถูกไหมคะใช่ต้นทุนเราก็จะลดลงเพราะว่าอย่างอื่นอย่างเอาจริงๆแบบน้ำท่วมหรือภัยแล้งหรือแมลงมันอาจจะควบคุมยากใช่แต่ถ้าสิ่งที่ควบคุมได้เช่นต้นทุนการผลิตเนี่ยจริงๆรัฐบาลสามารถช่วยได้นะใช่ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยใช่หรือเปล่ามันยากไหมจริงๆแล้วมันยากไหมคะพวกเรามองว่ามันไม่ยากแต่ว่าเขาไม่ทำมุมมองของชาวไร่ชาวนา
ก็มันน่าจะเกี่ยวข้องกับนายทุนเนาะทางคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็อาจจะพูดง่ายๆ ไม่เห็นหัวชาวไร่ชาวนาแต่ไปเห็นแก่พวกพ่อค้าพวกนายทุนอย่างเงี้ยเราทำมาเราเก็บเกี่ยวมา พอเราเกี่ยวแล้วเราจะไปไหนเราก็ต้องไปลงสีไปถึงปุ๊บพ่อค้าเขาบอกว่า6,000ก็คือ 6,000 เราไม่สามารถที่ไปเรียกร้องว่า 7,000 ขอ 8,000 กันคือพ่อค้าเป็นคนกำหนด เราไม่สามารถกำหนดเองได้ เราลงทุนไปตอนนี้ประมาณ 7,500 ถึง 8,000 แต่เราขายผลผลิตของเราข้าวขายได้ 6,000 อย่างเงี้ย โห 6,000 กว่า จริงเหรอ จริง มันขาดทุนเห็นลูกหลานไปทำงาน ได้ค่าแรงวันละ300 350 400 แล้วแต่ตัวพวกเราเองพวกตาพวกยายที่ออกนาไม่เคยคิดค่าแรงค่ากระทิงแดงค่าน้ำมันรถออกไปนาเงี้ยเราไม่เคยคิดซึ่งมันไม่ใช่ความจริงมันจะต้องคิดแรงที่เราทำด้วย ใช่เพราะว่ามันก็เป็นต้นทุน ใช่แต่ที่ผ่านมาไม่เคยคิดแค่ปัจจัยพันธุ์ข้าวปุ๋ยยาค่าเกี่ยวค่าไถอะไรคิดแค่นั้น ถ้าคิดกันอย่างละเอียดให้พวกเราลืมตาอ้าปากได้ มันต้องคิดค่าแรง เพราะเราทำงานเราต้องได้เงิน คือสำหรับหนูอ่ะการที่คุณตาคุณยายลงแรงอ่ะคุณตาคุณยายคือต้นทุนหนึ่งของการทำสิ่งนี้ ใช่ มนุษย์ที่ลงมือทำอ่ะเขาก็ต้องมีร่างกายมีอะไรที่มันเป็นถือว่าเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของเขาเช่นกันอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะตรงเนี้ยมันสามารถนับเป็นต้นทุนได้ รัฐบาลน่ะอยากเป็นผู้ส่งข้าวออกอันดับหนึ่งแต่ไม่เคยเหลียวแลเกษตรกรชาวนาเลย ชาวนายังต้องลำบากอยู่เลย อย่างน้อยควบคุมปุ๋ยยาก็ยังดี ต้นทุนจะได้ลดลง อย่างน้อยค่าแรงพวกเราไม่ได้คิดอยู่แล้วถูกไหม ปัจจุบันที่เราเจอคือราคาผลผลิตตกต่ำเราไม่สามารถที่จะกำหนดราคาเองได้ บางปีเรากำลังจะเก็บเกี่ยวน้ำมาและท่วมนาเลย อืม เราก็เก็บเกี่ยวไม่ได้ รัฐบาลช่วยเหลือเราไร่ละ1,000 กว่าบาทขณะที่เราทุนไป7,000 8,000 แต่ช่วยเหลือ 1,000 บาท ใช่ ทั้งที่ต้นทุนมันแบบจะ10,000อยู่แล้ว ใช่แล้วแต่เราไปกู้เขามาเรากู้เขามาเต็มอ่ะเขาคิดเราเต็มอ่ะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็สะสมมาทุกปีมันไม่ใช่ว่ามาปีนี้ปีก่อนมันบางปีโรคแมลงลงก็เสียหายผลผลิตก็ไม่ดี ก็คือปัญหาที่มาตอนเนี้ยมันคือว่า เราขาดทุนต้นทุนการผลิตมันสูงกว่าราคาขาย ใช่ โดยที่รัฐบาลไม่สามารถควบคุมต้นทุนให้ได้เลย ถ้าไม่ทำสมมุติปีนี้เราไม่ทำเราก็ไม่มีเงินเลย แม้เราจะรู้ว่าเราจะเป็นหนี้แต่มันก็ได้เงินมาหมุนได้อะไรเงี้ยมันก็ใช้อะไรเงี้ยมันก็หมุนไปอย่างเงี้ยถ้าบอกเอ้าขาดทุนแล้วจะทำทำไมล่ะเอ้าถ้าหยุดทำแล้วกินอะไรใครเอาเงินให้ใช้อ่ะ หรือแม้แต่แบบคนในประเทศจะกินอะไรจะต้อง ใช่ ไปซื้อข้าว ใช่ จากต่างประเทศกินหรอ นี่ยุคสุดท้ายแล้วแหละ มองดู เพราะว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเรานี่ก็เขาไปเข้าเมืองทำงานกัน จริงเหรอคะคือตอนเนี้ยรุ่นลูกรุ่นหลานไม่มีใคร ใช่ ทำนาต่อเลยเหรอ ใช่ ทำแล้วเป็นหนี้อ่ะเหนื่อยก็เหนื่อยแดดร้อนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินจริงๆแล้วถามว่าทำแล้วก็เป็นหนี้เพิ่มเนี่ยมันไม่ได้มีลดลงเนี่ยลูกหลานเขาไม่อยากทำหรอก เพราะเนี่ยถ้าจะเป็นชาวนารุ่นสุดท้ายด้วยซ้ำ ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ รับประกันว่าชาวนารุ่นสุดท้าย ถ้าเขาสนใจเห็นว่าเรามาลำบากมานอนข้างถนนก็รีบทำให้เราก็จะได้กลับ เนาะเพราะว่าจริงๆ หนูก็รู้ว่ามันไม่มีใครอยากมาอยู่ตรงนี้หรอก ใช่ ภาระหน้าที่ก็ต้องมี มันไม่ใช่วิถีของเรา สมมุติว่าครั้งนี้ไม่สำเร็จแล้วเขาไม่สนใจที่จะช่วย จะทำยังไงกัน ก็ ต่อ ต้องอยู่กันต่อจนเสร็จแหละ จริงเหรอ จะพูดไม่ได้แล้วว่าไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมผลิตอาหารเลี้ยงโลก มันเป็นคำพูดแค่สวยหรูปีไหนที่ไม่ได้แชมป์จะออกข่าวว่าปีนี้ไทยเสียแชมป์เอาไปทำไมแชมป์ขณะที่คนผลิตอาหารเนี่ยกำลังจะตาย ก็เดี๋ยวสักวันหนึ่ง ตาพูดไม่ได้ตาร้องไห้ที ถ้าหนูจะร้องไห้แท้แล้วเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าถ้า
วันไหนที่ไม่มีเกษตรกรนะทุกคนก็จะนึกถึง ในขณะที่เรายังอยู่อย่างเงี้ยเนาะคนก็จะไม่ค่อยที่จะเห็นความสำคัญเนาะเรามาเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเราคนเดียวอะมันตัวเกษตรกรพี่น้องอีกหลายแสนคน หลายแสนเลยเหรอคะ ใช่ เกษตรกรประเทศเรานี่เยอะมากขนาด เป็นล้าน ล้อหลัก ห ล้า ลาน ย เลยเหร ล้า อน คะ ครัวเรือนที่เราเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นกฎหมายเขาเรียกว่ากฎหมายกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนาะมีหน้าที่จะมาซื้อหนี้จากสถาบันการเงิน เอามาไว้กองทุนเพื่อมาบริหารเนาะตัดดอกลดต้นครึ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นว่าถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะอยู่ได้ ก็คือไม่ได้ขอให้แบบยกหนี้ ไม่อย่างนั้นในขณะที่เราไปกู้ธปสเนี่ยเราก็ใช้การจำนำเนาะเรามีหลักทรัพย์เรามีที่ดินไปจำนองเขาเนาะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาอยู่กองทุนเราต้องโอนโฉนดไปเป็นของกองทุนก็คือไปเป็นของรัฐเลยนะเรายอมขนาดนั้นนะแต่เขาก็มีวิธีให้เราไปเช่าซื้อคืนมาพอเราใช้หนี้เขาเสร็จเราก็เอาโฉนดโอนกลับมาเป็นของเราเรายอมเอาที่เราไปเลย เพื่อให้เขามั่นใจว่า ใช่ เราไม่หนีเราชำระหนี้แน่ แต่มันแค่ยังไม่ใช่ตอนนี้ มันยังไม่มีกำไรเลยจะเอาอะไรมาชำระหนี้ ใช่แค่มาผ่อนให้เราบ้างให้เราหายใจ อืมต่อให้เราขายของได้กำไรมันก็ยังไม่พอมันน้อยกว่าต้นทุนที่เราต้องจ่ายไปอีก ใช่ เพราะฉะนั้นชาวนาจะหมดหนี้ได้ยังไงคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ช่วยเขาควบคุมต้นทุนให้มันอยู่ในแบบราคาที่มันถูกต้อง ถ้า อะ โครงสร้างมันยังเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็สะสมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ใช้ไม่หมดเราก็ต้องรับรุ่นเราใช้ไม่หมด มันก็ต้องไปถึงลูกเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไปใช้เนี่ยเขาก็มาฟ้องเรามายึดเราโดนเราก็จะต้องเสียที่ดินแน่ๆเราไม่มีปัญญา อืม ปัญหาเฉพาะหน้าคือช่วยเรารักษาที่ดินของเรา อ๋อ ก่อน คือหนูสรุปตามที่หนูเข้าใจก็คือ พอไปกู้เขาแล้วก็ไม่มีเงินที่จะไปคืน เพราะว่ามันทบต้นทบดอกในขณะที่ผลผลิตเราเนี่ยยังไม่ได้แม้แต่ราคาทุนด้วยซ้ำทำให้หนี้มันเพิ่มขึ้นหนี้เพิ่มขึ้น ใช่ ดอกก็เพิ่มขึ้น ใช่ แล้วเขาก็จะบอกว่างั้นฉันยึดที่แล้วนะเพราะคุณไม่มีเงินส่ง ใช่ มันเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะ ใช่คนใหญ่ที่มากันเนี่ยเนาะจะเสียเป็น10 อืม เขาเรียกว่าค่าปรับส่วนใหญ่จะไม่มีปัญญาส่งพูดกันง่ายๆ ถึงต้องมาอาศัยกองทุน ซึ่งมันเป็นกฎหมายที่เกษตรกรรวมตัวกันเนาะเสนอสมัยปี 40 น่ะไอ้ที่ฟองสบู่แตกใช่ไหม ค่ะ คนรวยเขาไปคุยกันไม่กี่ชั่วโมงเลย รัฐบาลสมัยนั้นก็จัดการให้หมดหนี่เกษตรกรเนี่ยมันไม่ได้เยอะอย่างนั้นเลยทำไมไม่ช่วย ทำไม บ้า ถึ ง งช่วยไม่ได้ ใช่ แล้วพอปี 40 นะมันมีกฎหมายอะไรที่ประชาชน 50,000 คนเนาะรวมตัวกันเสนอกฎหมายได้ไง พวกเราก็เลยมาคิดกันว่าเสนอกฎหมายตัวเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นกฎหมายที่รักษาที่ดินทำกินให้ลูกให้หลาน ปีนี้ปี 65 แล้วอ่ะ อืม มันยังไม่ไปไหนเลยอ่ะเราก็มาแป๊บเดียวเรามันไม่น่าจะอยู่เป็นปี2 ปีมั้งเดี๋ยวเราก็กลับบ้านไปแล้ว ท่านก็สัญจรไปมาตามปกติแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราอาจจะกีดขวางท่านมั่งท่านไม่สะดวกบ้างเนาะแต่ว่าก็เข้าใจเรานิดนึงว่าเรามันมีปัญหา ถ้าเราสู้ไม่ได้ กลับไปเราอาจจะไม่มีที่ทั้งที่อยู่ที่ทำกินนะเรามาก็เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือเรา ถ้าช่วยเหลือเราสำเร็จเราก็กลับเราไม่อยู่ก็น่าจะหวังได้เนาะที่เด็ก ค่ะ รุ่นหลังๆเนี่ยยังมองเห็นความสำคัญเนาะก็ไม่อยากให้มันเป็นตำนานเนาะว่ามา ประ ดู เทศ ห ไท นัง ย สือเรี อย น ดีตเค ใช่ ยเป็นประเทศเกษตรกรรม ใช่ทำอาหารเลี้ยงโลกอะไร
ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากจะให้มันเป็นของจริงไปตลอดเนาะ หนูว่ามันเหมือนเทียนอ่ะมันเหมือนจุดเทียนคุณ ใช่ ให้แสงสว่างกับคนอื่นในขณะที่ตัวเทียนเองกำลังมอดลงเรื่อยๆ แล้วก็หมดไปในวันหนึ่งอ่ะ รัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลประชาชนในประเทศอยู่แล้ว ก็ตรงนี้นะคะเป็นตรงที่ทุกคนอยู่กันอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะต้องย้ายแล้ว ครับ เย็นนี้ต้องย้าย ย้ายไปกระทรวงคลังครับ ย้ายไปที่กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลัง ใช่ไหม ครั คะ บ ตั้งแต่แรกที่มานี่คืออยู่กันนานแค่ไหนแล้วอะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 23 มกราเรื่อยมา 2-3 จะ 3 เดือนแล้วเนาะตามที่หนูเข้าใจก่อนละกันเนาะชาวนาปกติแล้ว เวลาทำนาต้นทุนมันมี ได้ ซึ่งมันควบคุมไม่ได้ มันมีปัญหา มันมีอะไรตามมาทำให้ต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันขายออกไปให้โรงสีโดนกดราคา ใช่ครับ ก็เลยทำให้ขาดทุน แล้วเราก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะมาทำนาต่อ แล้วก็ต้องจ่ายหนี้เขาด้วย จ่ายดอกด้วย ต้องจ่ายดอกอ่ะส่วนมากจะจ่ายดอกกัน เพราะว่าต้นไม่พอส่ง ลงท้องนาไร่เนี่ยอยู่ต้นทุนอยู่ประมาณ 7,000 เศษๆแล้วขายข้าว1 เฟียนเนี่ยมันได้ 6,200 6,300 ต้นทุน มันก็ 7,000 ขาย ใช่ 6,000 ยังไงก็ขาดทุน ขาดทุนอยู่แล้ว ต้นทุนสูงเนี่ยคือ 1 น้ำมันแพงค่าปุ๋ยค่ายามันแพงหมด ตอนนี้ค่าปุ๋ยช่วงก่อนนี้ยังอยู่ 500-600 ตอนนี้ขึ้นมา1,200-1,300 ต่อลูก เราจึงไม่พอที่มีกำลังตรงนี้ถึงต้องไปหนี้เป็นสินเขามาทุกวันนี้แหละ เราก็ทิ้งไร่ทิ้งนาไปไม่ได้ ถึงมาเป็นหนี้เป็นสินก็มาทุกวันเนี้ยเราก็อยากให้ท่านจุลินทร์ช่วยพวกเราเกษตรกรตรงนี้ให้มันหมดภาระหนี้ไป เราต้องการให้เอาหนี้จากธนาคารมาไว้กองทุนฟื้นฟูเขาก็จะได้มีกำลังผ่อนส่งกองทุนฟื้นฟูไง แล้วกองทุนฟื้นฟูมันต่างกับเป็นหนี้ธนาคารยังไงบ้างอะคะ มันต่างกันเพราะว่ากองทุนฟื้นฟูเขาไม่ได้คิดดอกเบี้ย ถ้าเราอยู่กับธนาคารเนี่ยปีไหนถ้าเราไม่ส่งเนี่ยมันมีดอกเบี้ยแล้วมันมีค่าปรับเพิ่มเติมขึ้นไป มันก็ไม่รู้จักหมดบางปีเนี่ยได้ข้าวมั่งฝนแรงมั่งน้ำท่วมมั่งมันเกิดภัยพิบัติตรงนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะมีกำลังที่จะส่งกับธนาคารได้รัฐช่วยซื้อหนี้มาอยู่กองทุนฟื้นฟูเขาก็จะได้ผ่อนหนี้สินลงไป ก็แปลว่าจริง ๆ ไม่ได้ต้องการขอยกหนี้ทั้งหมด ขอแค่โอเค ใช่ โยกหนี้จาก โยก ที่หนึ่ง หนี้ ไปอีกที่หนึ่ง ใช่โดยที่ว่าเราไม่มีค่าปรับไม่เสียดอกเบี้ยเท่านั้นเองโรงสีเนี่ยเขาซื้อเนี่ยเขาเป็นผู้กำหนดราคาเราไม่ได้กำหนดของสินค้าเราได้เลยโรงสีเนี่ยเขาเอื้อกันหมดทุกแห่งเขารู้ถึงกันหมด ว่าให้ตีราคาเท่านู้นเท่านี้ต่อเฟียน แล้วอย่างเรื่องโรงสีอะรัฐบาลช่วยเป็นเหมือนตัวกลางในการคุยกับโรงสีให้ได้หรือเปล่า อยากให้ ในเรื่ รั องเนี้ ฐ ย บาลเป็นตัวกลางเชื่อมต่อกับโรงสีให้เราขายข้าวได้ราคา ที่มันไม่ขาดทุน ใช่ที่มันอยู่ได้ไง มันมีตานี่ตลอดเลย ค่ะ ขายไปก็ขาดทุนตลอดเลย มันไม่มีกำไรอะไรขึ้นมา และบางรายเนี่ยไม่มีเงินที่ไปถ่ายกับธกส.ธนาคาร ก็ถูกฟ้องถูกยึดถูกขายที่ผลสรุปแล้วมันก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ บางรายก็ต้องมาเช่าที่ตัวเองอยู่ ในกรณีเขายึดที่ไปแล้วธนาคารเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาคนของเขามาช้อนซื้อที่บังคับคดีโดยในราคาถูก แล้วเราก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าเขาอีกที เราก็เช่าเขา เท่ากับว่าเรามีต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกเพราะเราต้อ ก็ งจ่าย เพิ่ม ค่าเช่า ใช่ อีก แล้วก็ค่าเช่าเราก็เพิ่มขึ้นไปตรงนั้น อืม เวลาเนี้ยค่าเช่ามันไล่ต่อ10 ถังข้าวเปลือกเนี่ย10 ถังต่อไร่หนึ่งเราต้องทำแล้วไปให้เขา ถ้าเราไม่ให้เขาเขาก็ไม่ให้เราทำนาบางแห่งน้ำขาดน้ำมันเปรี้ยว น้ำไม่เคยถึงฝนฟ้ามันตกไปตามฤดูกาลไงน้ำมันถ่ายเทไม่ได้ เราก็ต้องใช้น้ำหมักหมมตรงนั้นอยู่ ทิ้งลงไปแล้วก็ต้องวิทน้ำเก่าขึ้นมาใส่อีก สาเหตุมาจากพวกน้ำข้าวมันจะไม่อิ่มตัวผลผลิตออกมามันก็ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย ข้าวมันไม่เม็ดไม่โตไม่ใหญ่ไง แต่น้ำนี่มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะ คือรัฐบาลส่วนมากเขาไม่ได้ควบคุมมากกว่า จริงๆมันควบคุมได้เหรอคะ ควบ ถ้าจะ คุม ทำอะ ได้ มันทำยังไงอ่ะ เพราะว่าบางจุดเนี่ยคลองส่งน้ำเนี่ยรัฐเนี่ยต้องสั่งการลงไปให้สูบน้ำในคลองใหญ่ขึ้นมาในคลองส่งน้ำน้ำไม่ได้วนถ่ายเทได้ ทางอำเภออบตตรงเนี้ยเขาไม่ได้สนใจอะไรหรอก จะได้จะเสียไงเขาก็ไม่ได้มาได้เสียอะไรกับเราไง เราได้มาเราไม่ขายเราจะเอาไปตรงไหน เราก็จำเป็นต้องขาย เพราะเกษตรกรมันไม่มีที่เก็บ ก็ต้องขายอย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ยถูกแพงก็ต้องเอา สรุปแล้วง่ายๆเลยมันไม่มีที่จะอยู่กันไง ลูกหลานคนชุดต่อๆไปที่ทางจะอยู่ตรงไหน เพราะว่านายทุนเขาฟ้านซื้อที่หมด อืม ท
ถ้าเราจะได้จริงก็ต้องเช่าที่นายทุนลงมาทำถ้าไม่มีที่ทางแล้วต่อไปลูกหลานก็ต้องไปซื้อข้าวต่างชาติกิน ก็กลายเป็นว่าแทนที่เราจะซื้อข้าวได้ในราคาที่มันสมเหตุสมผล เพราะว่าเราผลิตเองได้กลายเป็นเราก็จะต้องไปซื้อจากต่างประเทศที่เขาจะขายแพงๆมีค่าขนส่งมีอะไรอีก ใช่ ทำให้ เขาก็บวก ใน ไว้ อนา หมด คตก็ไม่แน่ว่าข้าวเราอาจจะแพงขึ้น ถ้าเกิดว่าการเรียกร้องนี้ไม่สำเร็จ แล้วถ้าเกิดว่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายไม่สามารถที่จะมีนาทำกินได้เนี่ยในอนาคตพวกเราเองที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหนู มันก็ไม่มีข้าวกินแล้วมันก็ต้องไปซื้อต่างชาติกิน ก็ต้องซื้อแพงๆ ใช่ซื้อข้าวแพงกิน ถ้าจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่แบบเรียกร้องกันอยู่มันแบบมันไม่ใช่เพื่อแค่ตัวเองอย่างเดียวอะ มันเพื่อส่วนรวมทั้งประเทศเกษตรกรทั้งประเทศรวมกันไม่ใช่ว่าเรามาเรียกร้อง ผู้บริโภคข้าวด้วย จำแค่ผมใช่ ที่เรียกร้องเนี่ยจริงๆมีอะไรบ้างหนูอยากรู้ว่ามันยากหรือมันง่ายแค่ไหน ไอ้เรียกร้องเนี่ยมันง่าย อ่ะ แต่ มันมี เขาช่วยเราเนี่ยทำไมมันยากมากมายนัก มันมีอะไรบ้างคะ คือหนึ่งให้กองทุนฟื้นฟูซื้อหนี้มาจากธนาคาร4ธนาคารของรัฐ แล้วหนี้ธนาคารของรัฐ4ธนาคารเนี่ยไปเข้าครม.ค่ะ เพื่อให้มันผ่านครม.รับรองแล้ว ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาถูกฟ้อง ถูกยึดถูกบังคับคดีตรงนี้ เมื่อครม.รับช่วยไปแล้ว ทุกคนก็อยู่ได้ โดยไม่ต้องถูกฟ้องแล้วมานั่งขึ้นศาลจะได้มีอาชีพต่อไปแล้วก็ให้รัฐช่วยฟื้นฟูอาชีพตรงนี้ จริงๆแค่นี้เลยเหรอคะ แค่นี้แหละมันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ คือสมมุตินะคะ อันนี้สมมุติเฉย ครับ ๆนะ ถ้าสมมุติอยู่ในรุ่นคุณตาคุณยายแล้วเกิดแบบอ่ะแก่แล้วหมดอายุขายโรคไปนี้หนี่เนี่ยถูกยกไหมหรือว่าส่งต่อไปรุ่นต่อไปอีก ก็ต้องดูกฎหมายของเขาเนี่ยเขาจะออกมาแบบไหนไง เราอยากให้คนเสียชีวิตเนี่ยให้ยกหนี้ไปเลย อ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่อยาก ใช่อยากต้องการ เกิด เขายกหนี้ไป เพราะว่าลูกหลานต่อไปจะได้ไม่ต้องมานั่งรับช่วงหนี้สินไง อืม ทำไมอย่างนั้นเขาตายไปลูกหลานก็ต้องมานั่งรับภาระหนี้ตรงนี้ มันไม่รู้จักสิ้นสุดไง คนรวยส่งต่อมรดก แต่ว่า ใช่ คนจนได้แต่ส่งต่อหนี้สิน ต้องต่อหนี้สินตลอดมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็มาทุกวันนี้แหละ ตอนเนี้ยก่อนที่จะจบรุ่นเนี้ยก็คืออยากจะให้เขาพิจารณาใหม่ใช่ไหม ใช่ ในเรื่องของการแบบหนี้สินหลังแบบ ใช่ หลังเสียชีวิตด้วย ทุกพลภาพทำกินไม่ได้ อ๋อ เมื่อเขาทำกินไม่ได้แล้วก็อยากจะให้มันหมดหนี้สินไปซะเพราะว่าทำกินไม่ได้แล้ว แล้วใครล่ะจะเป็นคนทำใช้หนี้ต่อไป แต่คนที่ยังมีกำลังอยู่เนี่ยเขายังสามารถทำใช้หนี้กองทุนฟื้นฟูได้ รัฐบาลต้องช่วยเหลือตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็นกฎหมายอยู่แล้ว ไม่มีลงมาคุยสักคน ไม่มีเลยน้ำสักขวดยังไม่มีเอามาให้เลย บางคนเนี่ยสตังค์ไม่มีจะติดกระเป๋าแล้วอ่ะ น้ำขวดข้าวกล่องนะมันมีความหมายสำหรับเขาเยอะมากเลยอ่ะต่อชีวิตเขาอ่ะ รัฐบาลต้องดูแลช่วยเหลือเพราะทั้งหมดประชาชนในประเทศทั้งหมดเนี่ยตายหมดรัฐบาลจะอยู่ได้ไหม ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้อยู่แล้วส่งคนมาสอบถามบ้างว่าเป็นอะไรยังไงขาดอะไรบ้างหรืออะไรบ้างลงมาช่วยเหลือตรงนั้น ผมกล้ายืนยันแล้วหัวเป็นประกันเลยว่าไม่มีใครจ้างเลยแม้แต่บาทหนึ่งคนที่ให้ข่าวทางที่ผิดน่ะคุณกล้าจ้างไหม19 ปีอ่ะคุณลองมาดูตรงนี้ดูบ้างสิว่ามันจริงหรือมันยังไง เมื่อคุณให้ข่าวผิดไปแล้วพวกเรานั่งกินอยู่เนี่ยคุณลองมาดูสิว่ามันสุขสบายไหมกินข้าวมานอนมานั่งดมฟันพิษมาทั้งวันทั้งคืนเป็นแรมเดือนอย่างเงี้ยคุณกล้าทำได้ไหมแล้วทำไมคุณไม่ให้ข่าวความจริงออกไปล่ะให้ความจริงดิอย่าบิดเบือนอย่าไปฟังคนนู้นคนนี้ให้มาดูของจริงอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวจะย้ายละไปดูที่ไหนดีคะ ไปที่กระทรวงการคลังเลยตามไปได้เลย มันก็มีบางคนรู้สึกว่าเอ้ยจะมาอยู่กันตรงนั้นทำไมมันขวางที่ทางคนผ่านแต่แบบเฟิร์นก็อยากจะบอกคนที่คิดอย่างนั้นอะว่าเขามาขวางที่ทางแต่มันเพื่อตัวพวกคุณนะเพราะถ้าเกิดว่าในอนาคตเขาสู้กันไม่ไหวแล้วอะมันไม่ใช่แค่คุณไม่มีที่ทางที่จะขับรถผ่านแต่มันคือคุณจะไม่มีข้าวกิน ใช่ ในราคาที่คุณซื้อได้ในทุกวันนี้อีกต่อไปดีค่ะดีค่ะโหอยู่กันเยอะเลยอ่ะดีค่ะดีค่ะ ได้กินข้าวกันหรือยังคะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะร้อนกันไหมคะร้อนเนาะหนูมาแป๊บเดียวหนูยังร้อนเลยอ่ะมีคนเป็นกำลังใจให้เยอะเลยค่ะเนี่ยน่าหนูเป็นกำลังใจให้นะคะมาเพลงชาวนา ชีวิตเด็กท้องนาเกิดมาท่ามกลางสายลมแสงแดดอยู่กับพี่น้องรวมท้อง2 คน3 แปดอยู่กลางสายลมแสงแดดที่แดดเผาอยู่กลางทุ่งนาเช้าตื่นเห็นไล่ควายแดดไทยไปชุ่งวางมุ่งดำกล้า
ดินโคลนสาบควายจิตกายเพื่อนกายขายหน้าหนุ่งดำสวมดำไรค่าเพราะวาสนาเราเกิดมาจน เด็กท้องนาเกิดมาจังแสงมีกับจากแดดหน้าดำชอบช้ำหัวอกเหลือทนถึงใครจะว่าจ้างเขาเพราะเรามันจน เกิดมาทั้งทีเป็นคนกลัวอะไรกับเรื่องจนนี้ชีวิตเด็กท้องนาศึกษาก็เรียนแค่ชั้นป .4 อักษรตัวก็จึงห่อพอแล้วน้องพี่ จะจนคนแค่หรือมีไม่ใช่อยู่ที่ปริญญาเสียงแห้งนิดหน่อยนะลูกนะ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากไว้บอกนายกหน่อย บอกเมื่อไหร่จะออกสักที ไปทวงถามงานที่ให้ทำมาตั้ง7 ปีที่แล้วว่าก้าวหน้าไปถึงคืบหน้าไปถึงไหนแต่ที่เรารู้ว่ามันยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแม่สุดยอดป๋าใจเดียวกันเลย แล้วลุงก็เดินหนีไป แต่จริงๆอ่ะมันเกี่ยวกับการเมืองนะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มาไล่เราแค่ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเรามาขอความช่วยเหลือ ถ้าเรา ดีๆ พูดถึงการเมืองก็เดี๋ยวเก็บกวาดครอบครัวเราหมดอีก อ๋อตัวเล็กๆอะเนาะ โอ้โห เก็บกวาดหมด หรอ คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้หรอกถูกไหมล่ะว่ามันคือการเมืองแหละ แต่ว่าถ้าเราพูดเขาก็จะยิ่งรังแก ใช่ เราถูก ใช่ ไหม จะหนักกว่านี้ วันอังคารเนาะยื่นเรื่องใช่ไหมคะก็ขอให้เขารับฟังแล้วก็แก้ปัญหาเนาะทุกคนจะได้กลับบ้านพักผ่อนไม่ต้องมานั่งนอนร้อนๆสูดอากาศมลพิษ ไม่ได้ไปที่บ้านชาวนาเนี่ยที่ลำบากกับอยากมากันสักเมื่อไหร่เลยเนี่ย นาชาวไร่ กำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ และนี่คือเสียงของชาวนาที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยได้ยิน สิ่งที่พวกเขาต่อสู้อยู่ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อตัวของพวกเขาเอง แต่พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อคนในประเทศด้วยเช่นกัน และถ้าเราปล่อยให้พวกเขาสู้เพียงลำพัง ประเทศไทยที่เป็นประเทศเกษตรกรรม ก็คงจะเป็นเพียงแค่ตำนาน อย่างที่คุณตาเขาพูดไว้จริงๆ